reached Pha Phueng. It's just past noon and it's still super foggy. We're at 1,060 meters above sea level, and I guess there's no view. This is on the way to Pha Phueng. So we're in a village in Thung Chang district. It's a really quaint village. Super cute and nice and cool. Lots of dogs. It's like cute dogs. Great, we found someone who's gonna go up to the viewpoint with us. Yeah. ค่ะเอาไหนดีอะเอาไหนดีชอบกาแฟเปรี้ยวไหมครับเปรี้ยวเหรอถ้าไม่ชอบกาแฟเปรี้ยวเดี๋ยวให้ดิบโคตรเข้มให้ครับเอาแบบไม่แรงมากค่ะไม่แรงเท่าไหร่ค่ะงั้นก็จะเป็นนี่ค่ะค่ะอันนี้อะไรอ่ะนี่ค่ะดมเลยค่ะกลิ่นก็จะออกไปโทนดอกไม้พักที่ไหนกันคะวันนี้เดี๋ยวกลับน่านเลยค่ะตั้งใจมากินกาแฟที่นี่ด้วยเพื่ออะไรกินมาทั้งหมดเลยหมาดุไหมคะไม่ดุเอาไปเอาไม่ได้กลัวหมาชอบหมาถ้าเป็นหมาของเราไม่ดุแต่น่าจะเป็นหมาชาวบ้านอ๋อโถอันนี้โลกที่สองชาวบ้านนี่เหรอนี่เบอร์ดูที่เลยใช่ไหมให้คนวางให้เหรอคะ A little bit sour ขอถามหน่อยได้ไหมคะที่ห้อยข้าวโพดหน้าประตูเกี่ยวกับอะไรเปล่าคะแบบคนเป็นความเชื่ออะไรหรือเปล่าคะก็มีบ้างมีบ้างอะไรคะใช่เล่าให้ฟังถ้าเป็นเกี่ยวกับความเชื่ออะไรพวกนี้ก็เกี่ยวกับพวกผีปีศาจไล่อะไรพวกนี้อ๋อเหมือนแบบว่าไล่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเราคุ้มครองใช่เหมือนว่าเราแขวนไว้ที่ประตูแล้วเวลาเข้ามาพังเขาจะได้ไม่เข้าบ้านเราประมาณนี้ช่วยเราหน่อยทีต่อไปมันเยอะมาขอโทษกันแต่ไล่หมาไม่ได้หมาไม่ได้หมาชาวบ้าน So you could see they hang corn or maize in front of doors. It's a belief where it protects from evil spirits from entering the house, but apparently it cannot protect dogs from entering the house. เดี๋ยวจิบลำแต่กินไปแล้วมันจะหวานในปากช่องคอ Tea from the coffee leaves. It should be sweet. Gives a sweet aftertaste after drinking coffee. ไปซื้อเองเหรอหรือว่ามีคนเขาซื้อมาให้ไม่สั่งเขาดูให้หรือเปล่าเขาว่าเราทำตรงนี้เราควรใช้ตรงนี้ไม่รู้ถามเพื่อนดิ It's really soft. Wow. สลับกันสิ
So coffee costs 60 baht, and to go up with the local it costs 1,000 baht in total. So there are 4 people, so we split 250 each. เดี๋ยวพี่ๆไปกับใช้นะครับ น่าจะมันอยู่ Apparently it's gonna be a hell of a ride. Oh. No. I don't know. Maybe it's full of mud. หน้า 2 หลัง 2 ครับ นั่งแบบขายื่นเหรอคะ ขยับหลังติดนี่เลย Wow. This is a unique experience. Oh. It's so steep there. Shit. Hold on tight. Low gear. Low gear. So no matter how low they go, the mud never comes through the hole. Like they estimate it super well. Really good engineering. เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยฝั่งนี้ไปก็จะเป็นดินนี้แต่ถ้าพอไปถึงในจุดนั้นเนี่ยฝั่งนู้นก็จะตัดเป็นหน้าผา โอเคครับผมขึ้นไปดู So it's 150 meters more on foot. Yeah. So the ride took about around almost 30 minutes, and we have about 40 minutes up here to enjoy. Wow. So we finally reached the top. Well, actually, it can go a little more up, and I'll do that as well. So this is the very, very top, I guess. And from here on a clear day, you can see Laos as well. Not sure from which side, but somewhere around here you can see Laos. Yeah. Oh, it's really pretty. So I'm sure a lot of you want to step on these rocks, but be super careful. It's very steep. There's nothing to protect you, and the drop is very steep and deep. Right, I've reached Pha Phueng. I like that there are not many people here. Most people come early in the morning to see the sea of mist, but we're here in the afternoon and
it's just as pretty, and I just like the fact that there are not many people here. It's not crowded. There's a drone that is sneaking up on me. Okay, it's confirmed. Laos is on this side, the foggy side.หมายถึงเพลงเหรอคะ ใช่ เพลงแนวนี้ ใช่ น่าจะเคย เป็นภาษามงหรือเปล่า ใช่ ใช่หนูเคยอยู่ลาวปีนึงอ่ะ เคยอยู่ลาวปีนึง อยู่ใกล้แถวนี้หรือว่าในเวียงจันทร์ อยู่เวียงจันทร์แต่ก็ได้ไปหลายๆที่อะค่ะค่ะ นี่ก็คนลาวเหมือนกัน อ๋อเขาลาวค่ะ เสียง2 คนเนี่ยเสียงดีมาก อ๋อน่ารักแต่ภาษาไทยเนาะวิดีโอที่ดาวน์โหลด เพราะว่ามันไม่มีสัญญาณต้องปิดเน็ต ต้อง แล้วต้องเอาเฉพาะถ้าหมดอายุมันก็ไปละ จริงๆข้างบนนั้นเป็นวิวพอยต์ด้วยหรือเปล่าข้างบน ก็เป็นวิวครับแต่ข้างบนก็จะสูงกว่าตรงนี้แต่ไม่ได้ตัดหญ้าขึ้นไป อ๋อไม่ได้ตัดหญ้าไม่น่าหาไม่มีทางเจอ ตัดหญ้าขึ้นข้างบนก็ช่วงเดือนตุลาครับ ตุลาอ๋อ ฝั่งอะไรครับ ฝั่งนี้ใช่ไหมเรา ใช่ครับ ค่ะจากข้างบนสุดเห็นลาวได้ใช่ไหมคะ เห็นครับถ้าอยู่ตรงนั้นมองไปถ้าไม่มีเมฆก็เห็นการไฟฟ้าหงสาเลยครับ อ๋อค่ะอากาศร้อนก็จะแดงเข้มไปทางเข้ม ครับแล้วตรงนี้ช่วงไหนสวยสุดครับพี่ ช่วงตุลาครับ ตุลาใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันจะเป็นหมอกแบบแน่นๆเลยใช่ไหม ใช่ครับ ก็เห็นฟ้าด้วยเห็นหมอกด้วยนะครับหรือว่ามันแล้วแต่ช่วง ก็แล้วแต่ช่วงแต่ผมก็ถ่ายได้อยู่ ไม่สูงถ้าอันนี้ถ้าหนาวมากๆแห้งมากๆ มันก็จะไม่มีหมอกอะไรเลยยกเว้นตอนเช้าไงคือ ถ้าฝนตกแล้วช่วงเช้าไม่มีฝนเลย Apparently October is the best month to come here. next month She's showing ชั้น pictures. ล่างแล้วก็มีชั้นบน ใช่ชั้นล่างชั้นบน Fog. อันนี้ช่วงไหนครับพี่ช่วงหนาวหรือว่าช่วง ช่วงตุลาช่วงเดือนตุลานี่ครับ เดือนตุลา นี่ก็ทะเลหมอกก็จะอย่างนี้นะ Early ไม่ได้ October. อย่างเงี้ยสวย เห็น เลย เห็นสันเขาที่มองลงไปเนี่ยเห็นแค่เหมือนเกาะครับ ครับ Always wrong season. And we're heading back down. That's it. 40 minutes not so fast. So this could be an alternative means of transport to get to the hilltop. คนขับไม่เป็นไรค่ะ คนขับไม่เป็นไรรถก็ไม่เป็นไรครับ รถไม่เป็นไรโอเค เจ็บขวัญหายอย่างเดียว โอ้น่ากลัว So there was a pickup truck that fell into the pit like a little bit, but luckily nobody was hurt. The car was fine, but they needed some other cars to pull it up. So yeah, it's just a bit scary, but nothing bad happened. Car is still there or they already removed it? It's removed. Yeah.
I'm heading back from Nan to Bangkok. It's time now. So, alright, bye Nan. Been great.